สวัสดีครับเอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยครับช่องจะพูดเรื่องบ้านกันนะครับวันนี้พี่เอกเอาบ้านอีกหลังหนึ่งที่ออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับสร้างที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นบ้านของคุณต้าคุณเฟิร์นนะครับก็เป็นบ้านขนาด2ห้องนอน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลานหน้าบ้านขนาดใหญ่เอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับก็เป็นสไตล์บ้านที่เหมาะกับการตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีพื้นที่สวนหน้าบ้านพอสมควร ฉะนั้นก่อนที่พี่เอกจะไปเล่าถึงที่มาที่ไปของแบบขออนุญาตนะครับไล่เรียงให้ฟังตั้งแต่การรับข้อมูลตั้งแต่แรกเลยสิ่งที่พี่เอกได้รับมาก็คือเป็นบ้านแบบที่ดินสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเลยนะครับพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ200ตารางวานะฮะถ้าหน้าของที่ดินอยู่ที่ประมาณสัก 15.7 เมตรนะครับมีความยาวที่ประมาณสัก50-51 เมตรนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยมีผังคร่าวๆมาให้พี่เอกดูนะครับว่าอยากจะวางบ้านในรูปแบบนี้นะครับอาจจะได้รับการคิดมาระดับหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เวลาเราเอาตัวผังเลเยอร์มาดูเนาะเราก็มาดูในเรื่องของโซนนิ่งนะครับบ้านหลังนี้เนื่องด้วยว่ามันกว้างแค่15เมตรนะครับพื้นที่มันจะเป็นพื้นที่แคบมากเลยฉะนั้นการวางบ้านเนี่ยแทบจะเต็มพื้นที่ในส่วนของหน้าแคบเลยนะครับบ้านที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ11เมตรเพราะว่าจะต้องเว้นซ้ายเว้นขวานะครับให้มีพื้นที่เหลือเป็นที่ว่างตามกฎหมายนั่นแหละก็อย่างน้อยฝั่งละ2เมตรนะครับก็จะเหลือพื้นที่สำหรับสร้างบ้านจริงประมาณ11เมตรฉะนั้นตรงนี้เป็นโจทย์แรกเลยว่าบ้านมันจะเป็นบ้านที่ทำได้แค่11เมตรเราต้องเอาพื้นที่11เมตรมาบริหารแล้วก็ตัวหน้าบ้านเนี่ยเป็นทิศที่ได้รับความร้อนเป็นทิศตะวันตกนะครับก็โอเคเราจะต้องบริหารแล้วฉะนั้นแนวทางคือถ้าเราเข้าทางหน้าบ้านทิศตะวันตกเนี่ยเราจะต้องขยับบ้านเข้าไปให้เกิดความเหมาะสมนะเพราะว่าต้องเว้นหลังบ้านด้วยจะได้เหลือพื้นที่เป็นสวนเอาไว้สำหรับการใช้ในช่วงเย็นนะครับเพราะว่าช่วงเย็นของด้านทิศตะวันตกมันจะร้อนฉะนั้นเราไปไว้หลังบ้านเนี่ยจะทำให้พื้นที่หลังบ้านมันใช้งานได้มากขึ้นอันนี้คือแนวทางและพอเราได้แนวทางปุ๊บการวางบ้านจะวางตรงกลางที่ดินเลยเราอยากให้พื้นที่สวนข้างหน้าเนี่ยนอกจากเป็นสวนแล้วเราเข้ามาปุ๊บก็ต้องมีพื้นที่จอดรถด้วยก็จะกลายเป็นว่าต้องขยับเข้าไปพี่เอกเซตไว้ประมาณสัก17เมตร50ถึง18เมตรนะครับในเบื้องต้นถ้าเราเอาตอนนี้ที่เราคุยกับคุณตั้งคุณเฟิร์นเนี่ยเราทำไว้แค่จอดรถได้3คันพอจอดรถได้3คันปุ๊บจะมีพื้นที่ข้างหน้าเหลือประมาณสัก5-6เมตรตรงนี้ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้สบายนะครับทีนี้พี่เอกเลยไล่เรียงมาว่าโอเคโซนนิ่งก็จะกลายเป็น3โซนแล้วคือโซนหน้าบ้านเป็นโซนต้อนรับนะครับก็จะกลายเป็นระเบียงกว้างๆเลยนะครับด้านตรงกลางเนี่ยเป็นโซนที่เจ้าของบ้านใช้ประจำวันนะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องนั่งเล่นเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมแล้วก็เป็นพื้นที่ทานข้าวไล่เรียงลงไปก็เป็นห้องครัวด้านหลังแล้วก็อาจจะเป็นห้องนอนซ้ายขวาหรือไปอยู่โซนหลังๆเพื่อต้องให้เกิดความสงบนะครับอันนี้คือการจัดโซนนิ่งเนาะทีนี้พอเราได้โซนนิ่งปุ๊บเรามาไล่เรียงในเรื่องของการวางเลเยอร์ของผังห้องต่างๆนะครับพอเราคุยกันจบปุ๊บการวางเลเยอร์เราก็ได้ตามนี้เลยก็คือพื้นที่หน้าบ้านจะเป็นระเบียงนั่งเล่นเนาะเราเอาไว้สำหรับต้อนรับแขกแล้วก็เป็นนั่งเล่นได้ทั้งวันเลยเพราะว่าพี่เอกเว้นเอาไว้หน้าบ้านเนี่ยเอาไว้จัดสวนเลยนะครับใครชอบหญ้าก็ปลูกหญ้าเลยนะครับแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่แซมบ้างมีไม้ดอกตรงนี้เวลาเรามองเข้าบ้านมาเนี่ยจะเห็นความร่มรื่นของบ้านแล้วก็เห็นบ้านที่มันเด่นเป็นสง่าเลยนะครับก็คือเพราะว่าเราเว้นที่เอาไว้เยอะพอสมควรนะครับพื้นที่ระเบียงหน้าบ้าน 4x8 เนี่ยเลยใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับพอถัดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนที่เราไว้ใช้งานช่วงทั้งวันเลยสามารถติดแอร์ได้ก็เป็นโซนอินดอร์เป็นพื้นที่ 4x8 เหมือนกันตรงนี้ก็คือจะใช้ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นห้องที่เป็นดูหนังฟังเพลงคุณต้าคุณเฟิร์นเนี่ยครับก็คืออยากให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เรียบดูแลง่ายๆใช้งานได้ง่ายนะครับก็เข้ามาตรงโถงเนี่ยครับก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ที่เป็นตู้ด้านซ้ายเนี่ยพี่เอกก็แนะนำเนาะเพราะว่าตู้ด้านซ้ายเนี่ยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับเวลาที่คุณเข้าบ้านออกบ้านเนี่ยถ้าเรามีตู้สักใบหนึ่งนะครับสูงชนแต่พื้นชนฝ้าเนี่ยจะใช้เป็นที่วางรองเท้านะครับเพราะสมัยนี้น้องๆมีรองเท้ากันเยอะมากนะครับแล้วข้างบนเนี่ยมันมีพื้นที่เหลือเนาะเราก็สามารถจะทำเป็นชั้นวางของชั้นเก็บของตรงเนี้ยถ้ามันมีพื้นที่เข้ามาการบริหารเข้าของเครื่องใช้เนี่ยมันเป็นระบบเป็นระเบียบนะครับตรงนี้อยู่ในห้องเดียวกันเลยนะครับถัดไปนะก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยเราทำเป็นพื้นที่ปิดนะครับแต่เราสามารถจะเปิดได้โดยใช้บานเฟียมเนาะตัวบานเฟียมเนี่ยนะครับถ้าเราต้องการจะติดแอร์เนาะเราก็ปิดนะครับถ้าเราต้องการให้พื้นที่เกิดการเชื่อมโยงถึงกันเราก็เปิดแล้วก็กลายเป็นตรงข้างหลังบานเฟียมเนี่ยจะเป็นห้องทานอาหารตัวห้องทานอาหารเนี่ยก็เป็นตัวแจกเลยนะครับก็คือทางถัดออกไปด้านหลังก็จะต้องไปติดต่อกับครัวทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในโซนของห้องนอนทั้ง2ห้องนะครับพอข้างหน้าเนี่ยมันจะมีพื้นที่เหลือก็จัดเป็นห้องนอนสักประมาณ4x3.50 เมตรก็จะเป็นสามารถจะเป็นห้องนอนแขกก็ได้เหมือนจะเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้ก็แล้วแต่เพราะอยู่หน้าบ้านก็สะดวกสบายเพราะว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยมันมีสวนด้วยนะครับก็
ทำให้เกิดความร่มรื่นนะครับตรงด้านหลังที่เป็นในส่วนของติดกับพื้นที่ทานอาหารนะตรงนี้พี่เอกทำเป็นห้องเก็บของตรงห้องเก็บของเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของซักล้างตรงนี้ห้องซักล้างเนี่ยไม่ได้ออกไปนอกตัวบ้านนะเพราะว่าตัวพื้นที่ซักล้างเนี่ยเราซักแล้วก็อบในนี้เลยก็สามารถจะใช้เป็นโซนแห้งได้นะครับในขณะเดียวกันก็มีห้องเก็บของตรงนี้พื้นที่ห้องเก็บของเนี่ยสามารถจะทำเป็นห้องซักรีดก็ได้นะครับหรือใครต้องการจะทำห้องน้ำเพิ่มก็ใช้พื้นที่ห้องเก็บของเนี่ยในการทำห้องน้ำได้เลยนะครับก็ถัดไปจากตรงโซนนี้ปุ๊บก็เป็นพื้นที่ที่เป็นครัวไทยด้านหลังนะตัวครัวด้านหลังเนี่ยเป็นขนาดใหญ่มากสามารถทำอาหารได้อย่างจริงจังเลยเพราะว่าเป็นพื้นที่ปิดนะครับแล้วก็สามารถจะป้องกันกินได้ครัวหลายๆครั้งเนี่ยพี่เอกมักจะทำอยู่ในตัวบ้านที่มีพื้นที่2ด้านติดกับพื้นที่ภายนอกเพราะว่าเราต้องการให้ลมเนี่ยมันพัดผ่านจากผนังด้านหนึ่งไปด้านหนึ่งเพื่อเอากลิ่นออกจากตัวบ้านไปทำให้เข้าครัวแล้วมันรู้สึกว่าครัวยังมีความสะอาดสะอ้านอยู่นะครับกลับมาในส่วนของตัวบ้านอีกนิดหนึ่งนะครับอีกส่วนที่สำคัญที่สุดคือส่วนของห้องนอนนะครับส่วนนี้เราต้องการความเป็นส่วนตัวมากที่สุดตรงนี้ตัวห้องนอนเนี่ยจะแยกพื้นที่ใช้เป็นพื้นที่ห้องแต่งตัวแล้วก็พื้นที่ห้องน้ำชัดเจนเลยแล้วก็ประตูห้องน้ำเนาะเวลาที่ห้องน้ำอยู่ในห้องนอนเนี่ยแล้วก็มีโซนแต่งตัวเนี่ยเราพยายามเปิดประตูห้องน้ำให้มันออกไปในห้องแต่งตัวเพราะว่าเวลาใช้กลางคืนเนี่ยมันจะไม่รบกวนคนที่นอนหรือคนที่ใช้ในห้องเดียวกันนะครับแล้วในส่วนห้องนอนเนี่ยเวลาอยู่ในห้องทานอาหารแล้วคุณมองเข้ามาเนี่ยเราจะมีแผงหนึ่งกั้นเอาไว้ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคคนที่มองจากข้างนอกเนี่ยมองมาก็ไม่เห็นประตูแล้วก็ไม่เห็นส่วนที่เป็นห้องนอนก็ทำให้รู้สึกว่ามันมีความเป็นส่วนตัวเราพยายามทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวเพราะว่าพื้นที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็มีพื้นที่ต่อเนื่องแบบติดกันเลยนะครับอันนี้คือแนวทางการวางผังอาคารการวางตำแหน่งห้องต่างๆบ้านหลังนี้ถ้าพี่เอกพูดถึงเรื่องรูปลักษณ์เนี่ยช่างยิ้มเลยเพราะว่ามันเป็นบ้านที่เรียบง่ายนะครับก็เป็นสไตล์แบบกึ่งสี่เหลี่ยมเลยเวลาเราออกแบบเสร็จนะแล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยก็อยากจะให้บ้านเนี่ยมันดูแลง่ายๆการใช้หลังคาปั้นหยาเนี่ยช่างคุ้นชินเนาะอัตราการรั่วซึมเนี่ยมันต่ำมากแล้วใช้ตัววัสดุมุงหลังคาดีๆเนี่ยอายุการใช้งานเขาค่อนข้างจะสูงเนาะก็จะมีในเรื่องของสีซีดนะครับสัก10-20 ปีสีซีดเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ยคุณสามารถจะทาสีทับได้ก็พี่เอกคำนึงหลักคือการใช้งานมากกว่ารูปลักษณ์ถ้าคุณใช้งานแล้วรู้สึกโอเคไอ้รูปลักษณ์เนี่ยเป็นเรื่องรองถ้ามันสวยถูกใจเจ้าของบ้านคือจบแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัววัสดุที่พี่เอกใช้เนาะพยายามเน้นวัสดุแล้วก็กลับไปวิธีในการก่อสร้างที่ช่างในพื้นที่ทุกพื้นที่เลยคุ้นชินแล้วก็สร้างได้ฉะนั้นการใช้ระบบคานคสลนะครับการก่ออิฐฉาบปูนธรรมดาเนี่ยเราทำให้การทำงานการก่อสร้างเนี่ยมันง่ายส่วนด้านหน้านะครับที่เป็นระเบียงต้อนรับเนี่ยมันจะไปต่อเนื่องกับพื้นที่โถงด้านหน้าพี่เอกก็เลยใช้กระจกเต็มที่เลยเพราะว่าเวลาที่ใช้กระจกออกมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้โดนแสงเต็มที่เพราะว่ามีหลังคาคลุมอยู่ก็ทำให้ได้รับแสงที่เป็นอินเดเรกนะคือแสงสะท้อนนั่นแหละไม่ใช่แสงโดยตรงก็ทำให้ห้องนี้มันได้แสงแต่ไม่ได้ความร้อนการมีกระจกเยอะก็ทำให้เรารับธรรมชาติได้อย่างเต็มตัวหน้าบ้านเนี่ยพี่เอกก็เลยเน้นให้มันดูมีความแบบซอฟๆเนาะมีลายไม้เข้ามาช่วยมีการปูกระเบื้องลายไม้ในขณะเดียวกันที่กรอบอาคารก็เน้นสีขาวๆซะก็ทำให้ตัวหน้าบ้านมันเด่นตัวนั่งอื่นก็เน้นสีขาวไปนะครับทีนี้เรามาสรุปพื้นที่กันสักนิดนึงพื้นที่ของบ้านหลังนี้เนาะอยู่ที่ 184.24 อันนี้เป็นตัวเลขแบบเศษๆเนาะก็คิดว่า184ตารางเมตรแล้วกันนะครับราคาก่อสร้างวันที่พี่เอกตีให้ก็อยู่ที่ประมาณ 3.28 ล้านบาทนะครับก็บวกลบนะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แล้วแต่ว่าสร้างที่ไหนใครเป็นคนสร้างผู้รับเหมาแต่ละรายเนี่ยมีค่าดำเนินการไม่เท่ากันแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็อยู่ที่วัสดุที่เราเลือกที่จะปรับจะนำมาใช้ด้วยนะครับคลิปนี้ครบถ้วนแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ